ก็สวัสดีครับพบกับชาแนลของ Insidious อีกแล้วนะครับวันนี้เรามาพูดกันเหลืองเรื่องกองไฟฟ้ามีดีพัดโอ้มันเป็นไรวะเนี่ยพูดไม่รู้มีดีพัด ED 9 Pro นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องการใช้ตัว Hi-Hat นะครับที่มันควบคุมตัว Additive Drum อีกทีนะครับตอนนี้คิดว่าทุกท่านน่าจะมีปัญหาเหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการแก้นะอันนี้ผมลองตีดูนะครับก็คือตอนเซตค่าใหม่หมดเลยนะครับด้วยการกดเข้าไปที่แมปนะครับแล้วก็เซตตัวคอนโทรลของมันนะครับตัวนี้มันมีเพิ่มมา3ตัวนะครับที่เราจะใช้งานเป็นเสียงเบลเสียงอะไรนะฮะแต่นี้เอาลองอย่างผมลองตีดูก็คือตอนนี้ยังไม่ได้เซตค่าอะไรทั้งนั้นนะฮะว่ามันเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะกดเลิร์นดูนะครับให้มันเป็นเสียงที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวเลิร์นตัวนี้ดูก่อนก็คือโค้ดไฮแฮทฮะพอโค้ดไฮแฮทเราไม่สามารถที่มันจะตีโค้ดพร้อมกันกับตัวข้างบนให้มันเป็นโค้ดเหมือนกันได้นะฮะเพราะปกติแล้วตัวแพดนี้มันควรที่จะเป็น2โซนฮะที่เราสามารถตีเบาตีแรงได้เช่นถ้าเราตีเบาให้มันเป็นเสียงแบบโค้ดนะฮะพอเราเปิดไฮแฮทให้มันเป็นโอเพ่นอะไรอย่างนี้นะฮะก็คือต้องเป็น3อย่างนะครับในตัวนี้นะฮะแต่ว่าตัวนี้ตั้งยังไงมันก็ได้แค่2นะฮะก็คือพอเราตั้งข้างบนให้มันเป็นเบาแรงมันทำไม่ได้นะครับไม่เหมือนตัวที่เป็นแครดนะฮะถ้าตัวแครดมันยังเป็น2โซนนะครับพอเราตีเบามันก็จะเป็นเสียง1ตีแรงก็เป็นเสียง1ตัวนี้ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรกับตัว additive drum นะครับมันไม่ลิงก์กันนะฮะแต่สำหรับใช้กับโมดูลก็ปกตินะครับสามารถทำได้นะครับก็ตีแล้วก็โค้ดได้ปกติหรือว่าเขาจะลืมต่อสายอะไรข้างในมาก็โอเคนะครับสำหรับการลองนะครับก็ลองเข้าไปแล้วก็ลองสลับไปสลับมาดูนะครับว่ามันสามารถทำเสียงได้แบบ3เสียงหรือเปล่านะจริงมันทำได้แค่2เสียงฮะยังไงมันก็ได้แค่2เสียงฮะทีนี้วิธีการที่เราจะแก้ไขตรงนี้นะครับผมก็ใช้วิธีการก็คือสร้างตัวที่ตีขึ้นมาอีกแพทนึงนะฮะก็โดยใช้ริมช็อตนะฮะของทอมนะครับหรือว่าเพื่อนๆอาจจะใช้ของตัวอื่นนะครับสำหรับการแก้ปัญหากับการเล่นร่วมกับ additive drum นะฮะตัวนี้ hi hat มันก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะครับที่เราจะตีได้แค่2โซนไม่ใช่2โซนเนี่ยก็เหยียบก็เป็นโคลสนะครับส่วนตีข้างบนก็ต้องเป็นโคลสเหมือนกันนะครับมันโคลสแล้วก็เปิดมันทำเสียงชิบๆอะไรประมาณนั้นนะฮะคือมันไม่ได้ก็ต้องใช้แพดอื่นมาเลือกอย่างนี้นะฮะใช้ตัวทอมแทนนะครับผมตีเป็นริมช็อตของทอมนะฮะสำหรับเพื่อนที่อยากจะตีตัวอื่นก็ได้นะครับเอาที่เราถนัดที่มันใกล้ๆเรานะครับก็แบบนี้ก็ช่วยแก้ปัญหาสำหรับการเล่นกับ additive drum ได้นะฮะก็คือเดี๋ยวด้านนานๆไปเดี๋ยวผมลองหาวิธีดูว่ามันเป็นที่อะไรนะครับที่มันไม่สามารถโคลดได้นะครับกดโคลดแล้วก็ตีโอเพ่นในตัวเดียวกันได้นะครับมันจริงมันควรจะเป็น2โซนนี้ผมลองสลับเข้าไปเป็นแครดนะฮะมันก็ใช้งานได้นะครับสามารถตี2โซนได้แต่พอเสียบตัวไฮแฮทเข้าไปมันกลับดีตีได้แค่อันเดียวนะครับเลยไม่แน่ใจนะครับก็โอเคนะครับวิธีการแบบนี้ก็คือใช้อีกตัวหนึ่งเป็นเสียงหนึ่งฮะเพิ่มมันจะได้เป็น3เสียงพอเราเหยียบโค้ดมันก็จะหยุดเหมือนกันนะฮะที่เราต้องการแค่อีกโซนเดียวนะครับมันไม่มาแค่นั้นเองก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับผมสำหรับการใช้ร่วม additive drum นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ